นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้แน่นอนครับยังคงเกี่ยวเนื่องกับกัมพูชาคุณผู้ชมครับก็อย่างที่ผมโปรยไปในช่วงของข่าวเย็นประเด็นร้อนเมื่อสักครู่นี้กับคุณกายกับคุณปุ้มนะฮะคุณผู้ชมแขกรับเชิญของเรา2ท่านเดี๋ยวแนะนำก่อนเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาพูดกันนะครับว่าตกลงกัมพูชากับไทยกัมพูชาไปถึงไหนอย่างไรนะฮะที่แน่ๆยังมีคำถามอีกมากมายว่าทางด้านของจีนเนี่ยมีการส่งอาวุธให้กับทางด้านของกัมพูชาเพื่อที่จะมาใช้อะไรกับเราก่อนหน้านี้หรือไม่ต้องบอกงี้ก่อนนะทางจีนออกมาปฏิเสธแล้วนะครับและท่านพลเอกรังสีก็บอกด้วยนะคุณทินสังเกตอะไรไหมว่าทำไมนิวยอร์กไทม์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงออกข่าวนี้คุณคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเข้ามาได้เลยนะฮะในออนไลน์ของเราตอนนี้ก็ฝากข้อความกันเข้ามานะครับเดี๋ยวขอต้อนรับก่อนนะฮะท่านสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณรังสิมันต์โรมครับสวัสดีครับคุณรังสิมันต์ สวัสดีครับ ส่วนหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านรังสีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคืออย่างนี้มีหลากหลายประเด็นที่จะต้องคุยกันนะครับแต่ในเวลาเดียวกันทำไมผมถึงหันเข็มมาทางด้านของท่านรังสีเพราะว่าต่างชาติก็มีการเขียนบทความอีกบทความหนึ่งเช่นเดียวกันเกี่ยวกับกรณีของไทยและกัมพูชาก็คือนิวยอร์กไทม์เขียนว่าบอกว่าจีนเนี่ยได้มีการส่งอาวุธนะฮะแล้วก็มีชับบี้เลดี้แล้วนะส่งเครื่องบินมาส่งเข้ามาในกัมพูชาประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนที่จะเกิดความวุ่นวายที่ชายแดนไทยกัมพูชาผมไม่รู้เขาบทความนี้กำลังจะสื่อแล้วนะฮะกำลังจะบอกว่าจีนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่ายังไงเนี่ยฮะถูกไหมฮะท่านรังสีครับแต่สุดท้ายล่าสุดนะฮะก่อนที่จะฟังความคิดเห็นของท่านรังสีนะครับทางด้านของโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทยท่านยืนยันนะฮะว่าจีนไม่ได้ส่งอุปกรณ์ทางทหารใดๆให้กับกัมพูชาเพื่อใช้ในเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชานี่คือภาพแปลเป็นไทยนะฮะท่านเขียนออกมาอย่างนี้นะครับโดยอุปกรณ์ทางทหารจากจีนที่กัมพูชามีอยู่ในปัจจุบันนั้นล้วนมาจากโครงการความร่วมมือระหว่างจีนกัมพูชาที่มีมาก่อนอยู่แล้วคำถามคือท่านรังสีครับท่านถามผมก่อนเข้ารายการนะคุณรังสิมันแต่ตอนนั้นคุณรังสิมันยังไม่ได้เดินเข้ามาท่านถามผมว่าคุณทินคิดเห็นยังไงกับไอ้บทความนิวยอร์กไทม์ครับโอเคผมมีความคิดเห็นของผมส่วนตัวแต่ให้ท่านรังสีอธิบายเพิ่มเติมดีกว่าว่าทำไมท่านถึงถามประโยคนี้ว่านิวยอร์กไทม์คือแบบนี้ข้อแรกเนี่ยคือรัฐมนตรีโหมฝ่ายเราก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องเก่านานแล้วประกอบกับทางโฆษกประจำสถานทูตจีนในประเทศไทยก็ออกมายืนยันว่าจีนเนี่ยไม่เคยสนับสนุนอาวุธใช่ไหมในการปะทะกับไทยแต่ว่าไอ้ความช่วยเหลือทางทหารเนี่ยมันมีอยู่แล้วทุกประเทศนะประเทศไหนที่เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ทางด้านกองทัพเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไอ้การซ้อมรบร่วมกันนะฮะในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนอาวุธเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าในกรณีนี้เนี่ยที่มันออกมาช่วงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรากับกัมพูชายังมีปัญหาอยู่แล้วผมมองว่าแบบนี้ว่ามันเป็นสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์ไม่ได้เป็นมาจากกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐถูกไหมฮะหรือสถานทูตสหรัฐในประเทศไทยผิดกับทางจีนเนี่ยเขาออกมาจากสถานทูตเลยนะฮะแล้วก็มีหนังสือแถลงการเนี่ยซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นเรื่องโกหกเนี่ยจีนเขาจะไม่กล้าทำแบบนี้นะฮะนี่คือประเด็นนี่คือประเด็นที่ผมที่ผมวิเคราะห์นะฮะสองเนี่ยผมสังเกตดูว่าการที่กัมพูชาตอนเนี้ยยึกยักนะฮะเอาม็อบมามั่งอะไรมั่งผมเชื่อเขาไม่พร้อมที่จะปะทะกับเราในรอบ2อ่อนแอไม่ใช่อ่อนแอคือเขายังไม่พร้อมแสดงว่าอาวุธในชุดแรกเนี่ยซึ่งเขาปะทะกับเราเนี่ยผมติดตามดูเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนมากนะถ้ามีการสนับสนุนจากจีนจริงๆผมเชื่อว่าเราเจอชุดใหญ่ไปแล้วสำหรับอย่างขุนเซนนะแต่ที่อาวุธที่เขายิงมาเนี่ยมันเป็น BM-21ซึ่งเป็นอาวุธเก่าที่เขาเคยใช้มากับเราที่เขาพระวิหารด้วยซ้ำไปในปี 54 นะครับส่วนไอ้ PSL-03 เราก็ยังไม่ได้ใช้นะฮะก็มีปืนใหญ่อัตราจรซึ่งมันก็เป็นอาวุธเดิมของเขานะแล้วก็รถถังเก่าๆตอนนี้ที่เอามา T55 ที่ตอนนี้ที่ขนมาอยู่ชายแดนเนี่ยมันก็เป็นรถเก่าทั้งนั้นนะผมยังไม่เห็นอาวุธใหม่นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้การอันเนี้ยให้ผมวิเคราะห์นะก็คือต้องการให้เราเนี่ยสงสัยหรือบาดหมางกับจีน
เอางี้ใช้ภาษาชาวบ้านนะเอาเข้าใจง่ายคือหมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าเขากำลังจะยุให้พวกเรามีปัญหากับจีนอย่างนี้แหละฮะหรือมองจีนในรูปแบบที่แตกต่าง ไม่ใช่ยุฮะการออกข่าวเนี่ยหมายความว่าให้เราระแวงจีน โอเคโอเคภาษาชาวบ้านคือให้ระแวง ใช่ก็ เฮ้ยทำไมส่งอาวุธให้กัมพูชามาโจมตีเราอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถูกครับ อ๋อแต่ในความเป็นจริงแล้วท่านวิเคราะห์แล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะสถานทูตจีนก็พูดอย่างนี้ละในประจำประเทศไทยก็พูดว่าไม่เคยส่งอันนี้ของ คือ เก่า ว่าข่าวหนึ่งมาจากนิวยอร์กไทม์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ อันนี้น่าวิเคราะห์นะ แต่อีกอันหนึงเนี่ยมาจากสถานทูตเลยเนี่ย มันน่าคิดนะ น้ำหนักมันไม่เท่ากันนะเพราะสถานทูตเนี่ยถ้าออกมาแล้วโกหกได้นี่พังเลยนะ แล้วนิวยอร์กไทม์จะทำกันทำไม ก็ผมบอกไงว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะมีความมุ่งหมายแต่ให้ผมวิเคราะห์เนี่ยคือเขาจะทำให้เราเนี่ยระแวงจีน เหมือนเขาอ้างว่าได้ข้อมูลแหล่งข่าวจากไทยด้วยซ้ำมั้งใช่ไหมคุณโบน่าจะใช่นะของนิวยอร์กไทม์เนี่ย ไม่ครับไอ้ อ้าง การ จริงอะ ฮะก็คือการอ้างแหล่งข่าวก็โอเคก็อ้างไป อ่าฮะ แต่ว่าผมกำลังมองหลักฐานทั้งสองข้างไงแล้วผมวิเคราะห์แบบนี้ อืม จะผิดจะถูกไม่ทราบประชาชนก็ฟังก็วิเคราะห์ตาม ถูกไหมครับ ผมกำลังวิเคราะห์ว่านิวยอร์กไทม์เป็นหนังสือพิมพ์เป็นสื่ออแต่อันเนี้ยเนี่ยเขาออกโดยโฆษกประจำสถานทูตจีน ใช่ ประจำประเทศไทย เอาขึ้นมาอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ อันนี้คือเป็นที่ทางด้านของสถานทูตจีนท่านสื่อสารกับคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นเพจ Official ของเนี่ยฮะของสถานทูตจีนเลยนะฮะ คุณเข้าใจไหม เป็นอย่างนี้เลย เขาออกหนังสือแบบนี้เนี่ยเขาพูดในนามรัฐบาลจีนนะ ถูกครับ แต่นิวยอร์กไทม์เนี่ยพูดออกมาในนามสื่อ ถูกไหมครับน้ำหนักไม่เท่ากันนะ ให้เราระแวง ท่านคิดว่าอย่างนั้น อ้าวก็ ให้เราระแวง โอเค คุณทีมถามผมไงว่าเหตุผลคืออะไร ผมบอกว่าเขาต้องการให้เราระแวงจีน ถ้าอย่างนี้ในมุมของท่านไทยควรวางตัวยังไงฮะ ไม่ฮะคือเราเนี่ยฟังข่าวแล้วเนี่ยเราต้องเอามาประเมินวิเคราะห์แต่สุดท้ายเนี่ยถ้ากัมพูชาปะทะกับเรารอบสองจริงเนี่ย ครับ เราดูอาวุธเรารู้แล้วว่ามันเป็นอาวุธรุ่นใหม่จริงหรือเปล่าแล้วเป็นอาวุธจากจีนจริงหรือเปล่ามันพิสูจน์ทราบได้สุดท้ายคือเหตุการณ์จริงจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วท่านคิดว่าจะมีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะท่านเคย เอานี่ พูดในรายการ ผมใช้คำพูดว่าโอกาสเกิดมากกว่าไม่เกิด ผมดูจากสภาพแวดล้อมตอนนี้นะจากการเคลื่อนกำลังนะครับ จากการที่กัมพูชาเนี่ยไม่หยุดกับเรา ฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางทัพภาคหนึ่งนะฮะใช้มวลชน ครับ ทัพภาคสองนี่มีการเคลื่อนย้ายกำลังให้เราเห็นเลยเอาง่ายๆ แล้วก็มีโดรนมาบินตลอดเวลาตอนนี้ เดี๋ยวโผล่ที่บุรีรัมย์มั่งโผล่ศรีสะเกษมั่งโผล่สุรินทร์มั่งใช่ไหมถ้าเขาไม่มีเจตนาที่เขาจะปะทะกับเรา เขาจะทำเรื่องพวกนี้เพื่ออะไร น่าคิดนะฮะ อันนี้มันคือสิ่งบอกเหตุทางทหาร น่าคิดนะฮะคุณผู้ชมครับผมขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะจากสำนักข่าวนิวยอร์กไทมส์ที่เขาบอกว่าได้อ้างเอกสารข่าวกรองของไทย ว่าก่อนเกิดเหตุปะทะชายแดน ระหว่างไทยกัมพูชาในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจีนได้ส่งอาวุธลับให้กัมพูชา อันนี้คือทีมงานส่งให้ผมแล้วนะฮะเพื่อยืนยันว่าเขาบอกว่าเขาอ้างว่าเอกสารข่าวกรองของไทย อ้าวคราวนี้ข่าวกรองของไทยคือใครอ่ะ แต่นี่เขามีตัวตนเข้ามาจากสถานทูตจีนประจำประเทศไทย จริง บอกมาเลยว่าเป็นใครเป็นสมช หรือเป็นอะไรว่ามา เอาให้ชัดใช่ไหมฮะ ไอ้อ้างนี่มันอ้างได้ไงแหล่งข่าวอ่ะแล้วจะทำให้ไทยเราเนี่ยตกกระไดพลอยโจรไปด้วยนะ เพราะอันนี้มาอ้างว่าเป็นแหล่งข่าวของในประเทศไทย อันนี้ต้องระวังนิดนึง ซึ่งเราไม่รู้เป็นใครไงฮะ ต้องระวัง ถูกไหมฮะ ต้องระวัง เพราะว่าตอนนี้เฟกนิวมันเยอะมากไง อันนี้คือท่านรังสีพูดในประเด็นนี้คือน่าคิดและน่าสนใจนะครับเช่นเดียวกับอาจารย์เจตเมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงแตะประเด็นนี้นิดนึงนะครับเขาบอกว่าถ้าสื่อจากอเมริกานี่เราต้องฟังหูไว้หูต้องมีสติในการเสพนะอาจารย์เจตพูดประเด็นนี้เมื่อวานนี้นะ คือแบบนี้ผมไม่ได้ระบุว่านิวยอร์กไทม์โกหกนะแต่ผมกำลังบอกว่าน้ำหนักเนี่ยมันไม่เท่ากัน ครับ นะครับ โอเคพักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาติดตามรวมถึงเนี่ยกัมพูชาโรงงานเขาอะลุกขึ้นมาประท้วงในกัมพูชาบอกว่าขอค่าเงินเพิ่มขอสวัสดิการเพิ่มเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรกับเศรษฐกิจของกัมพูชาที่เขาบอกว่าโอ้ยเราอยู่สบายจริงหรือเปล่าพักสักครู่ครับ เพิ่มประ
ประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Tri Screen สายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Tri Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Tri Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Tri Screen รองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คุณผู้ชมครับกลับมาต่อในรายการถูกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านสสรังสิมันต์โรมนะครับแล้วก็ท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะฮะคุณผู้ชมอย่างนี้เรื่องของนิวยอร์กไทม์เดี๋ยวผมขออนุญาตแตะตรงนี้นิดนึงท่านรังสีก็ได้วิเคราะห์ไปนะฮะในมุมมองของท่านนะครับแน่นอนสังคมประชาธิปไตยนานาจิตตังก็สามารถที่จะวิเคราะห์กันไปได้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูครับถูกต้องไหมนี่คือสิ่งที่อาจารย์เจตพูดในเมื่อวานนี้ก็คือฟังหูไว้หูไม่ว่าจะคุณจะโปรอเมริกาก็ดีหรือจะโปรจีนก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราเสพสื่อเราฟังหูไว้หูเพื่อที่จะไม่สุดท้ายไม่พลาดนะให้เราวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับคุณรังสิมันต์อยากจะพูดถึงประเด็นของนิวยอร์กไทมส์นิดนึงใช่ไหมฮะแสดงความคิดเห็นนิดหน่อยก็หลักๆเลยเนี่ยผมคิดว่าถึงที่สุดเราก็ต้องยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญถูกครับซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจีนสนับสนุนทางกัมพูชานะครับในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กัมพูชามารบกับไทยหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าอันนั้นก็เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องทางการทูตที่ไทยก็จะต้องไปพัฒนานะครับเพื่อที่จะทำยังไงให้ชาติต่างๆนะครับไม่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือมาแทรกแซงในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องพัฒนาในเรื่องของข้อมูลข่าวกรองนะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับจริงๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนที่นิวยอร์กไทม์เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องฟังอย่างยิ่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่านิวยอร์กไทม์เนี่ยเขาไม่ใช่สื่อไก่กานะฮะเขาเป็นสื่อระดับโลกนะครับเขาอยู่กันมาเป็นเวลานานนะครับซึ่งถ้าเราอ่านคำชี้แจงของทางจีนนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าทางจีนก็คงไม่ได้มีจุดยืนในการสนับสนุนทางฝ่ายกัมพูชาให้รบกับไทยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราอ่านดีๆระหว่างบรรทัดชัดเจนเนี่ยจีนไม่ได้พูดในลักษณะที่ยืนยันว่าไม่มีการส่งอาวุธในระหว่างที่มีการลบกับระหว่างไทยกับกัมพูชานะฮะคือจีนไม่ได้ปฏิเสธส่วนนั้นจีนแค่บอกว่าจีนไม่ได้ส่งอาวุธให้กัมพูชามาลบกับไทยนะครับในวัตถุประสงค์ที่มาลบกับไทยจีนไม่ได้ส่งอาวุธแบบนั้นแต่เราไม่รู้ว่าอาวุธที่จีนให้กับกัมพูชาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นการตัดสินใจของกัมพูชาเองที่อาจจะเอาอาวุธที่มีมาใช้รบกับไทยก็ได้ซึ่งไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าถึงที่สุดเนี่ยประเทศไทยของเรามีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมทุกฉากทัศน์ทุกความเป็นไปได้ซึ่งเราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีข้อมูลที่บ่งชี้อย่างน่าสนใจก็คือว่า
ทางกัมพูชาเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมมาโดยตลอด โดยเฉพาะหลังมีความขัดแย้งในช่วงปี 54 ทางกัมพูชามีการเสริมกำลังมีการเตรียมการนะครับในบริเวณพื้นที่ชายแดนเนี่ยในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงมาโดยตลอด ดังนั้นไอ้ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่บ่งชี้ว่ากัมพูชามีการเสริมกำลังตรงนี้ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในทุกๆฉากทัศน์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ท่านรังสีเมฆจะเสริมไหมในประเด็นนี้ที่คุณรวมก็วิเคราะห์ได้น่าฟังน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็ดีฮะเป็นประโยชน์ของท่านผู้ชมทางบ้าน ไม่ได้ เอาแบบนี้ว่ามุมมองก็มองกันแบบนี้สุดท้ายชาวบ้านประชาชนที่ติดตามต้อง ไปวิเคราะห์กันเอง แล้วผมขอเสริมที่อาจารย์เจต โทนวนิชพูดเมื่อวานนี้ในรายการหน่อยนะครับเขาบอกว่าในประเด็นนี้นะครับในประเด็นนี้เลยนะนิวยอร์กไทม์เนี่ยอาจารย์เจตบอกว่าต้องฟังหูไว้หูนะอเมริกากับจีนเนี่ยไม่ถูกกันนะ ถ้าคุณโลกสวยฟังอเมริกาเลย คุณก็อาจจะพลาดก็ได้ อันนี้คือมุมมองของอาจารย์เจตเมื่อวานนี้นะครับแต่ที่แน่ๆยังอยู่กับกัมพูชานิดนึงก่อนที่จะไปประเด็นของท่านธรรมนัสที่จะไปประชุมคณะกรรมาธิการนี่นะฮะท่านรังสีกลับมานิดนึงครับมีประเด็นเรื่องของโรงงานนะฮะที่ประมาณสัก 3-4 พันคนเนี่ยมีภาพใช่ไหมสถานการณ์ล่าสุดในกัมพูชาคุณผู้ชมแรงงานจำนวนประมาณสัก 3-4 พันคนจากโรงงานตาราวก็คือตาราวแฟคทอรี่อยู่ที่จังหวัดกัมปงสปือนี่ฮะลุกฮือขึ้นมาประท้วงเพื่อเรียกร้องการปรับขึ้นค่าแรงและสวัสดิการโดยพวกเขายังคงปักหลักอยู่หน้าโรงงานและปิดถนนทางหลวงหมายเลข 3ส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักนะฮะรถสะสมยาวกว่า10 กิโลเมตรโอ้โห10 กิโลเมตรนะท่านรังสีบรรยากาศในพื้นที่ยังตรึงเครียดและมีแนวโน้มจะยืดเยื้อท่านรังสีมองภาพนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรฮะวิเคราะห์เลยฮะคือเหตุผลที่แรงงานนี้ออกมาเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าค่าแรงงานกับสวัสดิการไม่เพียงพอนะใช่คราวนี้ผมมองแบบนี้ว่าไอ้คำว่าค่าแรงเนี่ยไม่เพียงพอก็แสดงว่าค่ารายได้เขาน้อยกว่ารายจ่าย ซึ่งผมมองตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นไปได้ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้กัมพูชาเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเขาโตเพราะเนื่องจากว่าเขาขาดรายได้นะครับแล้วกัมพูชาเองก็มีหนี้มหาศาลทั้งกู้ด้วยแล้วก็รายได้ที่ลดลงจากที่เราปิดด่านเนี่ยมันเป็นไปได้นะแม้ว่าของอุปโภคบริโภคบางชิ้นจะเข้าทางลาวแต่การขนส่งมันจะยากมากขึ้นแล้วก็ระยะไกลขึ้นก็จะทำให้สินค้าแพงขึ้นครับนะแล้วผมมองแล้วเนี่ยประเทศที่เป็นเผด็จการอย่างกัมพูชาเนี่ยคนเนี่ยก้าวออกมาประท้วงขนาดนี้แสดงว่าเขาเดือดร้อนจริงนะครับเพราะปกติกฎหมายกัมพูชาเขาจะเล่นงานพวกแบบนี้รุนแรงนะแต่ไม่เหมือนเมืองไทยนะว่ามาประนีประนอมแล้วก็มาเจรจาแสดงว่าผมมองว่าเขาเดือดร้อนจริงนะครับนี่เป็นแค่จุดหนึ่งนะใช่ครับซึ่งอาจจะมีก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่ายิ่งปล่อยไว้นานเราปิดด่านนานเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเศรษฐกิจภายในกัมพูชายิ่งระเบิดขึ้นมาคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าหนึ่งกองทุนสำรองระหว่างประเทศกำลังจะหมดนะครับส่งออกไม่ดีนักท่องเที่ยวไม่เข้าโดยเฉพาะที่ผมรู้มาไม่ใช่เฉพาะภาคการผลิตนะครับขณะนี้ภาคบริการมีปัญหาหนักมากเพราะเนื่องจากพอไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยผับบาร์คาราโอเกะร้านอาหารโรงแรมนี่เสร็จหมดโดยเฉพาะโรงแรม5 ดาวเพราะพวกนี้ค่าใช้จ่ายสูงที่อยู่ที่เสียมเรียบพนมเปญครับงั้นเราปิดด่านไปถูกต้องกดดันไปเรื่อยกดดันไปเรื่อยใช่ครับถูกต้องฮะคือผมเห็นใจคนค้าขายกัมพูชานะแต่ว่าถ้าเราไม่ปิดเนี่ยมันก็เหมือนกับไปเพิ่มเติมเงินให้ฮุนเซนมันซื้ออาวุธมายิงกับเราและอย่างนี้มันจะถ้าสถานการณ์แบบนี้เราปิดด่านไปเรื่อยกดดันเรื่องเศรษฐกิจไปเรื่อยมันจะทำให้เป็นผลดีหรือผลร้ายในการบริหารจัดการใช้คือแบบนี้เราประเมินแค่ช่วง3 เดือนนี้ก่อนเพราะผมคิดแบบนี้ถ้าเศรษฐกิจกัมพูชามันซุดลงไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวฮุนเซนเนี่ยมันต้องเผยท่าออกมาท่าแท้มาคือขอเจรจาจะด้วยวิธีไหนฮุนเซนมันมีวิธีคิดที่จะมาเจรจากับเราแต่อาจจะในแง่ที่แบบอ่อนลงไม่ได้แข็งก้าวแบบนี้ไม่ใช่รบคงไม่ใช่รบแบบว่าเฮ้ยเปิดฉากแล้วไม่คนเล่ห์เหลี่ยมมากกับฮุนเซนเนี่ยผมบอกให้มันมีวิธีที่เดี๋ยวมันจะมีคนมาคุยกับทางเราเองว่าจะเอายังไงแต่วันนี้คือผมคิดว่าเขายังเหิมเกริมอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งบอกเหตุเนี่ยมันบอกแล้วว่าคนเนี่ยมันเริ่มออกมาประท้วงซึ่งมันก็มีไม่บ่อยในประเทศกัมพูชาที่ผมบอกเพราะกัมพูชาเนี่ยเขาปกครองแบบเผด็จการนะครับโอเคอันนี้น่าสนใจฮะคุณรวมคิดยังไงประเด็นนี้คือตอนนี้นะครับถ้าเราวิเคราะห์กันเรื่องเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยมันต้องแยกเป็น2 ส่วนแรกคือส่วนระดับผู้มีอำนาจ
พวกนี้ไม่กระทบเท่าไหร่เพราะพวกนี้เนี่ยพึ่งพารายได้จากสแกมเมอร์คิดเป็น 60% ของ GDP กัมพูชาดังนั้นเนี่ยในเรื่องเศรษฐกิจการค้าชายแดนต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ได้กระทบกับผู้มีอำนาจมากนะครับคาสิโนต่างๆที่มีสมัยก่อนอาจจะมีคนไทยไปเล่นนะครับแต่ว่าในแง่ของสัดส่วนเมื่อเทียบกับรายได้จากพวกเว็บพนันออนไลน์ที่ไปตั้งเซิร์ฟเวอร์กันที่กัมพูชาไปจนถึงในเรื่องของรายได้เกี่ยวกับสแกมเมอร์ที่มันหลอกลวงกันจำนวนมากเนี่ยโอ้มันคนละเรื่องกันเลยเราเทียบกันไม่ได้แต่แน่นอนว่าการปิดด่านเนี่ยนะครับมันก็คงจะส่งผลกระทบนะครับกับประชาชนระดับรากหญ้าคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยนะครับมากกว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับโรงงานจำนวนมากนะครับเมื่อมันมีการปิดด่านเนี่ยปกติผมยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆโครงการ plus one คือสมมติเขามาตั้งฐานการผลิตที่ประเทศไทยเขาก็อาจจะมีบางโรงงานบางส่วนของเขาเนี่ยที่ไปตั้งอยู่ที่กัมพูชาเนื่องจากว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีแรงงานเยอะแรงงานราคาถูกนะครับแล้วอะไรก็ตามที่มันใช้แรงงานเยอะๆเนี่ยเขาก็อาจจะไปตั้งที่กัมพูชาแบบนั้นเมื่อมันส่งเข้ามาไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องปิดตัวก็จะเป็นแบบนี้มันก็อาจจะส่งไอ้เคสนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดว่ามันเป็นเรื่องของการปิดตัวหรือเปล่าของโรงงานแต่ว่าโรงงานบางแห่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับแต่ว่าทันทีที่ปิดด่านเนี่ยมีคนกัมพูชาตกงานทันที 4,000 คนเป็นคนไทยที่ตกงานมีคนไทยด้วยนะครับตกงานเป็นพวกคนที่คุมแรงงานเนี่ยประมาณ200ดังนั้นเนี่ยมันจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทีนี้เนี่ยถ้าเราจะดำเนินการนะครับในมิติเรื่องนี้อย่างไรต่อไปเนี่ยในความเห็นผมนะครับคุณเห็นคุณโรมคิดไว้ก่อนผมกำลังจะเอ่ยพูดผมต้องเบรกโฆษณาขอไปคุณผู้ชมนะขัดจังหวะนิดนึงนะฮะแต่ผมต้องเบรกโฆษณาจริงๆฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับยังมีประเด็นนะฮะเรื่องของชาวบ้านในบ้านหนองจานที่เป็นชาวบ้านชาวกัมพูชาวันที่10ใช่ไหมฮะเราตีเส้นตายแล้วต้องออกนะถ้าไม่ออกในประเทศไทยบังคับใช้กฎหมายแต่สุดท้ายเขายังดื้อดึงยังตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะยังบอกเขาอยู่มา30 ปีที่ดินของเขาเป็นที่ดินของบรรพบุรุษช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษด้วย10โปรแกรมอัจฉริยะครบจบในหม้อเดียววันนี้เราจะมาทำเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้นะครับซึ่งจะทำให้เนื้อของคุณเปื่อยเร็วขึ้น3เท่าครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับเปื่อยยุ่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีหม้อนี้นะครับเหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะซึ่งจะทำให้อาหารของคุณนะครับเปื่อยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเหมือนมีเชฟมาทำให้ถึงบ้านเลยครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโปรแกรมอื่นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวซูวีหรือตุ๋นยาจีนและตัวหม้อด้านในนะครับยังเคลือบนอนสติ๊กไม่ติดหม้อนะครับไว้ทำเมนูผัดได้และไม่ต้องกังวลเรื่องการล้างหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับดั้งเดิมวัตถุดิบกุ้งเนี่ยในตำบลนี้มันล้นตลาดจะทำยังไงดีถึงจะให้สินค้าตัวนี้เราออกได้ลุงก็มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นใส่น้ำตาลและกระทะน้ำจิ้มซีฟู้ดออกเค็มเปรี้ยวเผ็ดน่าจะติดตลาดแล้วก็ลองทำดูแล้วมันก็ติดจริงๆแต่ร้านเราเป็นร้านดั้งเดิมและมีน้ำจิ้มร้านเดียวที่เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมให้ลูกค้าสั่งซื้อได้ที่ Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือเลยครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณโรมว่ากันต่อเลยนะครับคุณบอกโอเคแหละเหตุการณ์ที่แบบว่าเราปิดด่านเนี่ยมันกดดันเรื่องของเศรษฐกิจเขาถูกต้องไหมครับมีบางโรงงานปิดไปไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับตกงานทันทีในกี่พันคนอะไรก็ว่าไป 4,000 คนมีคนไทยตกงานด้วยถูกต้องไหมครับคราวนี้คุณบอกว่ามาตรการที่เราตรึงแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงฮะคุณจะเป็นอย่างนี้ต่อทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมเล่าไปแล้วว่าอย่างผู้มีอำนาจในกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้กระทบอะไรถูกต้องเขามีตังค์เพราะเขารายได้ส่วนใหญ่มาจากสแกมเมอร์ดังนั้นสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่แค่อย่างที่เป็นอยู่แต่มันต้องเจาะจงไปที่บรรดาพวกสแกมเมอร์ทีนี้เนี่ยการจะตีสแกมเมอร์ได้เนี่ยมันมีหลายวิธีเนาะ
แต่ว่าผมว่าเอาวิธีหนึ่งที่ประเทศไทยทำได้ทันทีเนี่ยคือ มันก็คือการปราบพวกไอ้คนไทยเทาหรือคนที่อาจจะเป็นกัมพูชาเทาหรือแม้กระทั่งจีนเทาที่มันอยู่ในประเทศ ครับ หรือแม้กระทั่งฝรั่งเทาผมคิดว่าการลากพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันจะนำไปสู่การยึดทรัพย์มหาศาลเอาแค่เฉพาะเงินที่เขาเอามาซื้อห้างร้านบริษัทต่างๆของประเทศไทยเนี่ยผมว่าก็หลายหมื่นล้านแล้วนะแล้วถ้าเกิดว่าเอาที่มันแบบนอนนิ่งๆอยู่ในบัญชีเนี่ยผมเคยได้ยินถึงขนาดว่าก๊กอานนี่เคยมีเงินอยู่ในบัญชีในประเทศไทยเนี่ยอาจจะถึง 4,000 ล้านเลยนะฮะ แต่ผมขออนุญาตกลับมาที่ท่านรังสีนิดนึงเพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับวันที่ 10 คือเส้นตายที่ประเทศไทยเราขีด ครับ ไว้ให้กับกัมพูชา ครับ ว่าชาวกัมพูชาที่อยู่บ้านหนองจานอ่ะ ครับ ที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยที่เราให้เขาอยู่ด้วยมนุษยธรรมเนี่ยนะครับ ครับ สุดท้ายเนี่ยต้องออก ครับ ถ้าไม่ออกจับ ครับ แต่ดูท่าทีวันนี้ก็ยังไม่มีครอบครัวใดยอมทำตามคำสั่งก็ยังอยู่นะฮะ ยังไงเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วเพราะเขาอยู่มา 46 ปี ใช่เขาบอกนั่นน่ะ30 ถูกไหม ปี ครับ เป็น แล้ว ที่ ก็ ที่ แล้วก็ปลูกบ้านถาวรเลยนะคราวนี้เนี่ยคุณอนุทินเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้ที่ผมฟังมานะครับว่าจะใช้กระบวนการกฎหมายและให้ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ จัดการเต็มที่ ใช่ครับ คราวนี้เนี่ยผมมองแบบนี้ ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยควรจะสนที่กำลังกับเจ้าที่กรมป่าไม้ เพราะตรงนั้นอยู่ในเขตป่าสงวนแล้วกรมป่าไม้ได้ไปติดป้ายแจ้งแล้วนะครับแล้วก็กรมป่าไม้เป็นผู้กำหนดเดดไลน์ ครับ นะแล้วจริงๆ ถ้าพูดว่าปฏิบัติตามกฎหมายคืออะไร ก็เข้าไปดำเนินการจับกลุ่มผู้ทำความผิดนะในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองหรือ เข้าเมืองผิดกฎหมายแล้ว ครับ ว่าไป บุกลุกป่า ครับจับออกมาให้หมดนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีหรือไม่ก็ในประเทศกับประเทศ แต่สิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ควรจะรื้อทิ้งทั้งหมดแล้วที่รัฐบาลเนี่ยอนุมัติงบสร้างรั้วมาแล้วเนี่ยผมอยากจะให้สร้างที่นี่เป็นที่แรก มีอนุมัติมาแล้วนะครับ5 กิโลกว่านะฮะรั้วใช้งบประมาณสัก6 ล้านกว่าบาทนะฮะ แปลว่าแต่งบทั้งหมด800 กว่าล้าน ใช่ไอ้นี่คืออันแรกที่เขากำลังจะสร้าง ครับ แต่ท่านบอกว่าควรสร้างตรงนี้ด้วย เอาก็ตรงเนี้ย นี่เลย มันเป็นที่ปัญหา แต่ก็โอเคจะสร้างที่อื่นก่อน โอเค มันสร้างพร้อมๆกันได้ไงแต่ว่าเราควรจะเอาตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นโมเดล โอเคท่านรังสีนั้นผมถามงี้นะฮะถ้าสมมุติเกิดวันที่ 10เขาไม่ออก แล้วเราดำเนินการขั้นร้ายแรงสุดก็คือตามกฎหมายของเรา ครับ จับมาดำเนินคดี ท่านคิดว่าตรงนี้จะเป็นชนวนอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่คือคำถามนะครับคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะครับใน YouTube ไปที่ Terro Digital นะ Facebook ไปที่ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News ฮะไปต่อกันในออนไลน์นะครับผมยังมีประเด็นค้างคากับคุณโรมนะครับเมื่อครั้งที่คุณโรมก่อนที่คุณจะไปมาเลเซียจำได้ที่คุณไปประชุมอ่ะจำได้ใช่ไหมฮะ ครับ แล้วคุณไปประชุมปรากฏว่ามันมีภาพออกมาว่า คุณกำลังให้สัมภาษณ์อยู่แล้วก็มีรู้สึกจะเป็นชาวกัมพูชาป่ะฮะ ครับ ที่มา ใช่ ขาก เป็น สเลด สส อยู่ กัมพูชา ข้างๆคุณน่ะ ผมอยากจะถามประเด็นนี้เหลือเกินแล้วเดี๋ยวมีคลิปด้วยนะครับ ไปเจอกันในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับ สวัสดีครับ ตอนในช่วงออนไลน์ของถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับท่านพลเอกรังสีแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมนะฮะคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ส่งข้อความทักทายกันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมเรามีโหวตของเราอยู่นะครับถึงแม้ผมเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าไม่อยากโหวตเลยไม่เลือกใครไม่อยู่ทีมใครทั้งนั้นไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่คำถามเราถามว่ากับกรณีระหว่างคุณโรมกับท่านร้อยเอกธรรมนัสนะฮะคุณอยู่ทีมใครผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ทีมใคร บอกกันหน่อยนะอยู่ทีมรังสิมันต์โรมก็กด A อยู่ทีมธรรมนัสพรหมเผ่ากอไก่ไม่ใช่ A โทษทีกอไก่ อยู่ทีมท่านธรรมนัสพรหมเผ่าก็กดขอไข่นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับอ่ะก็โหวตกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับท่านพลเอกรังสีรอที่จะตอบคำถามผมนะฮะเพราะว่าไทยกัมพูชาบ้านหนองจานเราขีดเส้นตายไว้เขาอยู่กันมาประมาณสัก 3-40 ปีนะท่านเนาะ ทั้งหมด 46 ปี 46 ปีแล้วเขาก็อ้างว่านี่คือแผ่นดินเขาแล้วก็โดยเฉพาะเด็กตัวเล็กๆขึ้นมาแล้วที่มีคลิปมันไวรัลเห็นไหมว่าเนี่ยมันบ้านของเราจะมารังแกให้เราออกไปได้ยังไง ซึ่งมันไม่ได้โทษเด็กเนาะเด็กใสเขาอาจจะถูกใส่ข้อมูลมา แม้แต่พ่อแม่ของเด็กอาจจะเข้าใจด้วยซ้ำว่าตรงนี้เป็นบ้าน ครับ เป็นบ้านของเขาแต่จริงๆไม่ใช่ครับถ้าไปดูประวัติแล้วเนี่ยครับอันนี้คือเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกแล้วแหละว่าเราให้เขาอยู่ด้วยมนุษยธรรม แต่ประเด็นคือเขาอยู่มาก็พยายามที่จะทำหนังสือประท้วงขับไล่เขาออกเนื่องว่าก็ไม่ออกสักทีอยู่แล้วมันเรื้อรังจนมาวันนี้ แต่วันที่ 10 ตุลาที่จะถึงนี้นะครับคือเส้นตายว่าถ้าพวกเธอไม่ออกเนี่ยเราจะใช้กฎหมาย ครับ
คำถามที่ผมถามท่านรังสีแล้วจะถามคุณโรมคำถามเดียวกันก็คือว่า แล้วถ้าเกิดเขาไม่ออก เราดำเนินการตามกฎหมายตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดข้ออ้างที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชา ผมไม่รู้ใครนะ อาจจะเป็นทหารของฝั่งกัมพูชาเอามาเป็นชนวนในการก่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า ครับ ท่านรังสีมองยังไง เอานี้ฮะประเด็นบ้านหนองจานกับหนองยาแก้วเนี่ยมันอยู่ในเขตอธิปไตยไทยแน่ ๆ เพราะนั้นถ้าเราไม่สามารถใช้กฎหมายกับผู้ลุกล้ำแผ่นดินนะครับ แสดงว่าเราเป็น fail state นะ โอ้โห อ้าวก็คุณบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ทั่วโลกเห็นแบบเนี้ย ก็เฟลสเตทเลย ถูกครับแล้วการ นี่แรงเหมือนกันนะ ไม่ รุนแรง เอาถูกไหมฮะถ้าคุณบังคับใช้กฎหมายไม่ได้มันก็เข้าข่ายอะ เข้าขายเฟลสเตท แล้วก็แล้วถ้าเราโดนบุกรุกไปเรื่อยๆ ตามแนวชายแดนเราตลอด 800 กิโลเมตรทำยังไง ถูกไหมครับ น่าคิด อันที่สองเนี่ยก็คือว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะใช้ลูกไม้นี้กับเรามาเรื่อยๆ ก็คือมีปัญหาปุ๊บโยนเข้าการประชุม RBC GBC JBC ตลอดเวลา ซึ่งผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยเขารู้ว่าถ้าเล่นแบบนี้แล้วประชุมไปก็จบ แต่เขาลุกเข้ามาเรื่อยๆ เพราะอะไรเราดูไอ้บ่อนสายตะกูบ่อนท่าเส้นนี่ก็ลุก เขตชายแดนจังหวัดจันทบุรีตราดนี่17 จุดหาเรือยืนยันมาแล้ว ลุกเข้ามาแผ่นดิน ถูกผมดูแล้วคุณเซนเขาเล่นลูกเนี้ยก็คือว่าเขาทำผิดไปเรื่อยอะกับไอ้ข้อตกลงบันทึกความเข้าใจเนี่ยแล้วเขาก็ใช้ไอ้คณะกรรมการ3อันเนี้ยเป็นเครื่องเกราะป้องกันเขา แต่อันเนี้ยคือที่ผ่านมาเขาก็ฟ้องโลกนะเขาไม่ได้ฟ้องแค่ JBC เขาไปฟ้องชาวโลกนะฟ้อง UN อะไรก็ว่าไปนะก็มาให้เวทีระดับนานาชาติเนี่ยผมก็เลยถามว่าถ้าสมมุติเกิดเราไปจับเขาทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ของเรา มันเป็นพื้นที่ของเรากฎหมายเรา แต่เขาจะเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดชนวนแล้วก็ไปฟ้องโลกนี่ไงมาจับผู้หญิงมาจับเด็กมาจับคนแก่ มันไม่เกี่ยวฮะคนกระทำความผิดมันไม่ได้บอกอายุนะกฎหมายไม่ได้บอกห้ามจับเด็กกฎหมายไม่ได้ห้ามจับคนพิการกฎหมายไม่ได้ห้ามจับพระนะเข้าใจครับ คือคนทำผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องกลัวหรอกมันจะมาไม้ไหนมันจะเอาตรงนี้แล้วก็ไปฟ้องชาวโลกก็ช่างเขาเราก็ดำเนินการของเราไปเรายืนยัน ก็จริงๆมันเป็นสากลอยู่แล้ว หรือว่าต่างประเทศเขาไม่จับเด็กไม่จับผู้หญิงที่ทำความผิดหรือไม่จับคนพิการประเด็นนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าพวกเขาทำความผิดในบ้านเราก็วันนี้เพราะว่าเขาจะต้องอ้างวันนี้เขาบุกรุกอยู่แล้วไงผมมองไปเลยท่านรังสีด้วยความเคารพนะเราก็คุยกันหลายรอบนะเขาก็จะต้องบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือแผ่นดินกัมพูชามึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเราอยู่มาตั้งนานแล้วมันจะใช้มุกนี้ถูกไหมคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมเขาใช้มุกนี้อยู่ตลอดแล้วครั้งนี้ผมคิดว่าอาจจะใช้มุกนี้ไม่ครับกฎหมายครอบครองปรปักษ์ของเราก็ไม่มีแล้วตอนนี้ไอ้การอยู่นานสมัยก่อนมันตรงกับกฎหมายครอบครองปรปักษ์แต่ตอนนี้กฎหมายครอบครองปรปักษ์นี่ก็ไม่ได้ใช้ในประเทศไทยตรงนี้มันไม่เกี่ยวตรงนี้มันครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ก็ถูกไงว่ามันเป็นไม่ตรงนี้มันภายใต้กฎหมายไทยนะถูกไหมฮะคุณทิ้งกำลังบอกว่าไอ้อยู่นานเนี่ยเขาอยู่นานเขาเอาคำว่าอยู่นานเนี่ยมาทำให้เราดำเนินคดีเขาไม่ได้ในเรื่องการลุกล้ำอธิปไตยนะครับนี่ผมกำลังพูดตามหลักการเลยนะแล้วหลักมนุษยชนด้วยนะแบบนี้คนทำถูกต้องแล้วถูกพวกนี้มาลุกล้ำเนี่ยแล้วคุณบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะหลักการมนุษยธรรมแล้วคนไทยที่ถูกคนพวกนี้ลุกล้ำแล้วต้องไปอยู่ที่อื่นจริงอันนี้คือหลักสากลเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องเตรียมตัวก็คือเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่เขาจะใช้ตรงนี้มาปั่นผมบอกได้เลยฮะผมคาดการณ์เลยนะครับพลโทหญิงมาลีสัวเจียตาตอนนี้ร่างแล้วว่าวันที่10จับเด็กจับผู้หญิงอะไรพวกนี้จับคนชราเนี่ยโอ้แหมทีมงานที่ได้ใจมากพูดถึงมาลีสัวเจียตามาจริงๆนะอันนี้ต้องระวังคือเรารู้อยู่แล้วเขาต้องทำแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่คุณรวมว่าคุณรวมคิดเห็นประเด็นนี้ยังไงนะครับคลิปของเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะไหนเปิดหน่อยได้ไหมไหนทวนความจำกันนิดนึงนะที่เขาอ้างตรงนี้เป็นพื้นแผ่นดินเขาฟังหน่อยครับบ้านของประชาชนอยู่ข้างในนะคะ ประชาชนจะไม่มีบ้านอยู่แล้วแล้วใครทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะแล้วที่นี่เป็นแผ่นดินของกัมพูชาตั้งแต่แรกแล้วแต่ใครมาเอาไม่ใช่ของไทยนะคะเป็นของกัมพูชาและไม่ใช่ AI ด้วยค่ะแล้วประชาชนเดือดร้อนจะไม่มีบ้านอยู่แล้วค่ะเนี่ยเขาจะใช้มุกเนี่ยคุณโรมคุณโรมคิดเห็นไงประเด็นนี้ครับวันที่10เราดำเนินการแน่นอนเราต้องดำเนินการอย่างเต็มที่
เราควรจะดำเนินการอย่างเต็มที่มาตั้งนานแล้วนะฮะแต่เราปล่อยให้มันมาถึงตรงนี้เอาละเราไม่พูดถึงอดีตเอาไปข้างหน้าท่านรังสีบอกว่าบังคับใช้กฎหมายไม่ต้องไปสนใจลุย ผมเล่าให้ฟังแล้วกันครับ ตอนที่ผมอยู่ที่เวทีไอป้าเนี่ยทางประธานสภาของทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็หยิบยกเหตุการณ์เนี้ยนะครับว่าเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศป่าเถื่อนไปรังแกประชาชนอะไรต่างๆนะครับเขาก็พยายามที่จะเอาสถานการณ์แบบนี้เพื่อหยิบฉวยไปใช้ในการที่จะโจมตีประเทศไทยผ่านเวทีโลกซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าจำเป็นต้องเตรียมการในเรื่องของการรับมือแล้วก็ต้องทำให้ต่างชาติเข้าใจว่าการที่ประเทศไทยต้องบังคับใช้กฎหมายในผืนแผ่นดินของประเทศไทยเนื่องจากว่ามันมีการอาจจะเรียกว่าการกระทำที่มันผิดกฎหมายนะครับการบุกรุกการแม้กระทั่งการเข้าเมืองที่ผิดกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยก็มีความจำเป็นต้องทำแต่ว่าการทำใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการสื่อสารกับต่างประเทศอันนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมการเอาไว้อันที่สองสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจนะว่าคือผมก็ถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับโดยเฉพาะตอนที่ผมไปที่สระแก้วเนี่ยนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสถามว่าเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะมีอาวุธหนักในที่อาจจะเรียกว่าเป็นของใครก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ท่ามกลางชาวบ้านชาวกัมพูชาตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่จะมีการใช้อาวุธหนักนะครับผมก็ได้รับยืนยันว่าอาจจะมีนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมการก็คือถ้าเราจะมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับซึ่งเท่าที่ผมทราบเนี่ยทางท่านผู้ว่าเขาก็เตรียมการคือเวลาเขาบอกว่าบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเขาจะไม่ใช้ทหารเขาจะใช้ตำรวจอันนี้ผมขอถือโอกาสนี้เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังว่าการบังคับใช้กฎหมายกับการป้องกันประเทศไม่เหมือนกันถ้าป้องกันประเทศเนี่ยอันนี้เช่นมันมีเรื่องของภัยสงครามมีเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้คือใช้ทหารแต่การบังคับใช้กฎหมายนี่คือใช้ตำรวจนะครับเป็นหลักในการดำเนินการซึ่งเขาก็มีการเตรียมการในเรื่องของคฝ.ประเด็นก็คือว่าถ้ามันมีอาวุธหนักเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเตรียมการเราก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐของฝ่ายเรานะครับเพราะว่าเขาเองก็ต้องมีลูกเมียต่างๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าจะมีการบังคับใช้กฎหมายเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นคือมีความพร้อมผมอยากให้รัฐบาลนะครับเตรียมความพร้อมสถานการณ์ของเรื่องนี้ในลักษณะที่มันอาจจะเรียกว่าเลวร้ายที่สุดเอาไว้เลยเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าคนของเราเนี่ยจะไม่สูญเสียกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายก็จำเป็นนะครับจำเป็นแล้วก็ต้องเตรียมการไปพร้อมๆกันทั้งทางการทูตการบังคับใช้กฎหมายการดูแลในเรื่องของสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับพูดถึงนิดนึงผมขอไปที่ไอป้านิดนึงนะครับคุณรวมพูดถึงไอป้าที่มาเลเซียนะฮะท่านรังสีโอ้มันเป็นภาพที่เราก็ตกใจเหมือนกันนะคือผมไม่เห็นภาพแต่ได้ยินเสียงมันก็ชัดเจนนิดนึงนะครับก็ต้องขอชื่นชมที่คุณโรมไปทำหน้าที่พอกัมพูชาจะเอาวาระนี้เขาเป็นวาระเร่งด่วนในที่ประชุมถูกต้องไหมฮะคุณรวมก็ประท้วงบอกเฮ้ยไม่ได้มันเป็นเรื่องระหว่างเราสองประเทศคุณจะไปดึงประเทศอื่นๆเข้ามาบนเวทีนี้ได้ยังไงมันไม่เกี่ยวคุณก็ซัดเขาเต็มหน่วง เขาก็หน้าเหวอไปเหมือนกันนะพี่ผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะพี่ผมจำชื่อแกไม่ได้ควรอะไรใช่ไหมใช่ครับควรนะควรสุดารีเขาก็หน้าเหวอไปนะครับแต่พอหลังจากนั้นสิครับคุณรวมก็มาให้สัมภาษณ์สื่อใช่ไหมฮะกำลังยืนสัมภาษณ์อยู่แล้วอยู่ดีๆก็จะมีเสียงขากเสลดมีไหมขอดูคลิปนี้ตรงนี้ได้ไหมมาดูหน่อยครับการเมืองก็ได้มีการพิจารณาอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราสามารถที่จะเอามาดูเหมือนกันว่ายังมีกฎหมายฉบับไหนนะครับที่เป็นกฎหมายที่อาจจะเรียกว่ายังไม่ได้อยู่บนมาตรฐานในเรื่องของสิทธิมนุษยชนมากนักเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราอาจจะต้องเข้าไปปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันแต่ต้องยอมรับว่าโดยกรอบของไอป้ากรอบของอาเซียนเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นกรอบที่จะต้องคาดคั้นนะครับให้กับประเทศสมาชิกเนี่ยจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างทันทีดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักๆเนี่ยนะครับเราก็พยายามมุ่งหาในเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคครับท่านรังสีผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมครับเมื่อกี้นี่คือเสียงขากก่อนที่จะไปที่คุณรวมท่านรังสีมองยังไงมันไม่คือกัมพูชาเขาก็แบบนี้เขาก็ถอยอยู่นะคุณอย่าไปอย่าอะไรเอาความถูกต้องเล่นงานเขาดีกว่า ความถูกต้องความชอบธรรมจริงครับมันเป็นแบบนี้ผมเห็นมาเยอะแล้วผมก็ไปเขมรเคยไปประเทศเขมรมาคือคุณเข้าใจไหมมันพูดกับเราแบบนี้ตอนเช้าเนี่ยพอเที่ยงมันเปลี่ยนละเพราะนั้นคุณอย่าไปถือสาแต่ว่างวดนี้คือเราต้อง
เด็ดขาด เอาความเป็นธรรมกลับมาให้กับประชาชนเรา แล้วก็ความถูกต้องแล้วก็บังคับใช้กฎหมายให้ตรงที่สุด คุณโรม ครับ ถามท่านรังสีท่านพูดชัดเจนตรงๆอ่ะ แต่ในมุมของคุณดีกว่า เพราะคุณโดนอ่ะ คุณไป คือ ฟาดเขาคือไม่ใช่ว่าเราฟาดแบบไร้เหตุผลนะเรามีเหตุผล ครับ จนเขาหงายเงือบอะนึกออกไหมฮะ แต่สุดท้ายเขาก็มาทำอย่างเงี้ย คือก็มีนาตาชามาเล่าให้ผมฟังแล้วกัน ผมมีนาตาชา โอเคนาตาชา มาเล่านะครับว่า ว่า เขาเองก็ไม่คิดว่าไทยจะตอบโต้เขา คือเขาคิดจริง ๆว่าเขาพูดไปเนี่ยคือเขาทำด้วยเจตนาที่ดีนะครับเขาไม่คิดเลยว่าประเทศไทยจะตอบโต้เขา มันก็เลยทำให้เมื่อมันมีการเรียกว่าคัดค้านจากฝ่ายไทยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาก็ถือว่าช็อกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วที่มันถ้าเกิดว่าไปดูในคลิปเต็มๆเนี่ยจริงๆทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะตอบโต้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าต้องขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับทางมาเลเซียเนี่ยเขาก็พยายามที่จะรีบสรุปนะครับเพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากทำให้บรรยากาศเนี่ยมันเสียคือคุณทินต้องเข้าใจว่าจริงๆวงอาเซียนเนี่ยมันเป็นวงที่เขาพยายามสร้างความร่วมมือนะครับพยายามที่สุดเลยพยายามสร้างความร่วมมืออะไรที่มันไม่ได้เห็นแตกต่างกันรุนแรงเนี่ยนะครับเขาจะพยายามไม่เอาเรื่องที่มันแบบรุนแรงต่อกันเนี่ยเข้ามาเพราะสุดท้ายเนี่ยกลไกอาเซียนมันจะมีประสิทธิภาพก็คือต่อเมื่อมันหาความร่วมมือกันเจอทีนี้เนี่ยเมื่อผ่านเหตุการณ์นั้นไปแล้วผมมาเจอกับสิ่งที่เมื่อกี้เพิ่งเปิดคลิปให้ดูเนี่ยผมก็พูดตรงไปตรงมาผมก็ไปเวทีต่างประเทศมาเยอะผมไปวงประชุมหลายๆวงเนี่ยไอป้านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่ผมไปมาหลายครั้งแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยคือถึงแม้จะมีความขัดแย้งระหว่างประเทศต่อกันก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้ออกมาจากผู้แทนของทางฝ่ายกัมพูชาจริงๆเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ตัวเพราะผมก็โฟกัสกับการให้สัมภาษณ์นะครับแต่ว่าก็มีพี่นักข่าวแล้วก็เพื่อนสสที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยทางกัมพูชาทำแบบนี้ตอนแรกผมว่าก็ยังถามว่าแน่ใจนะว่าเป็นทางกัมพูชาหรือว่าเขาอาจจะมามีอะไรติดคออยู่ตอนณเวลาที่พอดีหรือเปล่ามาแล้วพอดีเลยติดพอดี รู้ได้ยังไงว่าแบบเขาเจตนาก็คือเขาก็เล่าเพื่อนๆก็เล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมมันชัดนะครับซึ่งก็เป็นผมคิดว่าการทำแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อทางฝ่ายกัมพูชาเองนะครับเพราะว่ามันก็ยิ่งทำให้มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไม่คือเรื่องวุฒิภาวะเนี่ยมันก็จะถูกตั้งคำถามได้แล้วผมเข้าใจว่าก็คงจะมีการรายงานให้กับทางเจ้าภาพเนี่ยได้รับรู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยมองทางกัมพูชาไม่ดีนะครับก่อนที่ผมจะไปกลับไปที่ท่านรังสีเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรั้วนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวถามคุณโรมอีกนิดนึงเพราะตั้งแต่วันนั้นที่คุณไปก่อนที่คุณไปมาเลเซียครั้งเนี้ยคุณผู้ชมคุณโรมมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วบอกกำลังจะไปถูกต้องไหมครับแล้วก็ไปทำหน้าที่ก็ไปตามสัญญาตามทำหน้าที่ของคนไทยแล้วก็ต้องผมก็ชื่นชมคุณนะคุณไม่อยู่ผมก็ชื่นชมคุณว่าคุณสามารถที่จะแบบคัดค้านทันทีอ่ะนึกออกว่าคุณสวนเลยผมถามนิดนึงว่าบรรยากาศตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะคืออยู่ดีๆเขาพุ่งขึ้นมาว่าเขาอยากจะเอาวาระนี้เข้าเป็นวาระเร่งด่วนว่าขอคุยเรื่องของไทยกัมพูชาหน่อยคุณสวนอย่างนี้เลยเหรอหรือยังไงคือจริงๆเราระแคะระคายมานานแล้วว่าทางกัมพูชาเนี่ยจะมีการเตรียมในเรื่องของเขาเรียกว่า emergency item นะครับหรืออาจจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าเป็นวาระเร่งด่วนวาระฉุกเฉินวาระฉุกเฉินวาระเร่งด่วนแล้วแต่เราจะเรียกหรือจะแปลนะครับซึ่งเราก็มีการเตรียมการจริงๆไม่ใช่แค่ผมนะครับต้องขอบคุณทางฝ่ายไทยขอบคุณทางท่านรองประธานสภาท่านฉลาดนะครับที่นำคณะไปนะครับแล้วเราก็มีการประชุมเตรียมการกันนะครับคืนก่อนหน้าวันนั้นเนี่ยผมนอนประมาณตี 3นะฮะนั่งเตรียมการให้มันออกมาเป๊ะที่สุดนะครับไล่จากเบาไปหาหนักคือมีไพ่3ใบนะฮะเพื่อที่ว่าถ้าอยู่ที่ว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาจะหยิบยกแบบไหนแต่เราคาดการณ์ว่าเขาทำแน่นะครับแล้วเราคาดการณ์ว่าไม่ใช่แค่วงเดียวด้วยเราคาดการณ์ว่ามันจะมีอีกหลายการประชุมทั้งการประชุมหลักและการประชุมย่อยที่เขาจะเตรียมที่อาจจะเรียกว่าแทงไทยเนี่ยผ่านเวทีนี้ดังนั้นเนี่ยเราเตรียมการอยู่แล้วถือโอกาสในการโจมตีไทยบนเวทีโลกให้คนอื่นเขาได้รับรู้ว่างั้นเถอะใช่ครับแล้วเขาไม่ได้โจมตีแค่เฉพาะในที่ประชุมที่มีสสจากอาเซียนเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงว่าชาติอื่นๆที่มาจากยุโรปนะครับที่จะมีที่เข้ามาในฐานะผู้สังเกตการณ์เนี่ยเขาก็พยายามหยิบยกเรื่องนี้ไปพูดด้วยดังนั้นเนี่ยคือเขาเอาทุกทางเขาพยายามที่จะ
พูดทุกทางนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเตรียมการเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆในเรื่องนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่แค่ผมนะครับ เข้าใจ ในการเตรียมเรื่องนี้ เข้าใจ ต้อง บอกว่าทีมไทย ทีมไทยแลนด์ ทีม นะครับ Thailand ที่ทำเรื่องนี้ พี่แต่ช็อตนี้ถูกต้องไหมที่คุณพูดอยู่เนี่ยในจอตอนเนี้ยคุณพูดอยู่ตรงนี้ถูกไหม ใช่ครับใช่ครับ คือนี่คือพอเขาหยิบมาคุณสวนเลยป่ะหรือยังไง ก็ คุณสวนมันเป็นยังไงมันคือเขา ก็จริงๆพอเข้าสู่ระเบียบวาระใช่ไหมครับทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็ยกมือแล้วเขาก็นำเสนอเรื่องนี้เขาก็อธิบาย เมื่อเขาอธิบายเสร็จปุ๊บผมก็ยกมือนะครับแล้วก็ให้เหตุผลของทางฝ่ายไทย ว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการหยิบยกเรื่องนี้อย่างไร เมื่อเราให้ทางเหตุผลทางฝ่ายไทยเสร็จนะครับทางเจ้าภาพนะครับก็คือทางมาเลเซียก็บอกว่าเมื่อมีผู้คัดค้านในเรื่องนี้ก็ตกไป เพราะว่าตามหลักอาเซียนเนี่ยมันจะต้องเป็นฉันทามติ มีประเทศใดประเทศหนึ่งคัดค้านก็ถือว่าจบ แล้วดูหน้าของควรสุดารีนิดนึงเดี๋ยวผมจะไปที่ท่านพลเอกรังสีละนี่คือในระหว่างที่คุณรวมเขาอธิบายเปิดเสียงนิดนึงได้ไหมฟังนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ฟัง This mechanism and the regional border committee are already effectively addressing security and humanitarian concerns. Placing our bilateral dispute in a multilateral resolution risks politicizing it and undermining this effort. ประเด็นสำคัญคือคุณรวมก็บอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องสองประเทศทวิภาคีอย่ามาพหุภาคีอย่าเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยตีตกไปหน้าคุณควรสุดารีนี่คืออย่างนี้แหละเซ็งเลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำกลับไปนะครับนี่คุณควรสุดารีกุมขมับเขาคงไม่คิดว่าคุณจะตอบโต้ไม่คิดว่าเราจะทันเขานะครับนะฮะให้ชาวกัมพูชาได้รับทราบนะครับเราไม่ได้แกล้งคุณนะฮะคุณเริ่มก่อนนะฮะเราก็ต้องมีสิทธิ์ปกป้องตัวก็จริงๆหลังจากเหตุการณ์นี้ครับมันก็จะมีเขาเรียกเป็นเหมือนการประชุมอย่างเป็นทางการนัดแรกนี่คือเขาเรียกว่าเป็นการประชุมวงผู้บริหารอย่างเดียวนะครับอย่างเป็นทางการนัดแรกเนี่ยเขาก็เอาอีกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะทำให้บรรยากาศเสียพูดกันตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าเราดูแล้วเราไม่มีทางเลือกที่จะต้องปกป้องชื่อเสียงของประเทศแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับกับประเทศต่างๆไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศในอาเซียนเท่านั้นแต่รวมไปถึงประเทศที่เป็น observer ซึ่งมาจากหลายทวีปนะฮะคุณยังอยู่ที่มาเลเซียมั้งแล้วเราไม่ได้เชิญคุณมาหรือเพิ่งกลับมาอะไรประมาณนั้นแต่วันนั้นน่ะท่านรังสีนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดท่านรังสีกับดร.มาริกาเรายังพูดถึงประเด็นนี้เลยท่านรังสียังมีการชื่นชมคุณรวมกับทีมไทยแลนด์นะที่เราสามารถที่จะตอบโต้แล้วก็บอกเขาให้เฮ้ยอย่ามาพูดตรงนี้ชะดับไปกลับไปพูดทวิภาคีไปนะครับเอาละเรื่องนี้ขอบคุณมากนะคุณรวมตัดภาพกลับมาที่ท่านรังสีหน่อยครับท่านคิดเห็นอย่างไรกับการทำสร้างรั้วเนี่ยครับที่กี่ร้อยเมตรอะไรก็แล้วกี่กิโลเมตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือผมมองไงว่ามันจำเป็นผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าแล้วมันจะช่วยได้ไหมมันจะช่วยได้ไหมครับไม่ฮะการสร้างรั้วเนี่ยเราถือว่าเป็นการกำหนดอาณาเขตนะเพราะว่ามันเป็นภูมิประเทศนะแล้วก็มีความขัดแย้งกันอยู่ถูกไหมครับแต่ที่ตรงไหนแน่ชัดแล้วอ่ะเราก็ควรที่จะสร้างรั้วเพื่อกำหนดอาณาเขตแต่มันกันคนบุกรุกไม่ได้หรอกถ้าคนจะบุกรุกยังไงมันก็เข้ามาได้แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการทำให้เจ้าที่ทำงานง่ายขึ้นว่าถ้ามีคนกัมพูชาข้ามรั้วนี้มาเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายก็ให้มันชัดเจนไปเลยถูกต้องครับแต่ว่าบริเวณทางช่องทางธรรมชาติอย่างเช่นบนภูเขาบนหน้าผาเนี่ย มันกำหนดอยู่แล้วอย่างภูเขาเนี่ยก็ใช้สารปันน้ำไอ้หน้าผาก็อยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งใครก็เป็นของคนนั้นอยู่แล้วถูกไหมครับไม่ต้องสร้างรั้วตรงนั้นใช่ใช่ฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ทางลาบนั่นหมายความว่าถ้าเราจะสร้างรั้วจริงๆเราก็ต้องถ้าใครอยู่ถ้าชาวกัมพูชาอยู่ตรงนี้เราต้องผลักดันออกก่อนแล้วสร้างรั้วเลยไม่ต้องสนใจเลยก็คือถ้าเราไปสร้างรั้วแล้วกัมพูชายังไม่ออกอ่ะแล้วเราจะสร้างเพื่ออะไรก็เท่ากับรับเขาเข้ามาอยู่เลยดันเขาออกสร้างถูกครับดันเขาออกสร้างใช่แบบนั้นนะครับแล้วถ้าคุณทำได้โมเดลหนึ่งนะที่หนองจานเนี่ยผมว่าที่อื่นไม่ยากละเพราะเขารู้ว่าเราเอาจริงครับท่านรังสีครับรู้สึกท่านเคยพูดในประเด็นพื้นที่ของภาคหนึ่งว่ามีความยากลำบากในการที่จะบริหารจัดการจนไทยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนื่องจากว่าอาจจะมีคำว่าผลประโยชน์ค่อนข้างแรงในพื้นที่คราวนี้มีแม่ทัพภาคที่1ท่านใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีแม่ทัพภาคที่2ท่านใหม่ขึ้นมาถูกไหมครับมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยท่านคิดว่าปัญหาที่มันยากลำบากเนี่ยมันจะถูกแก้ไขได้ไหมก็คือแม่ทัพภาคหนึ่งวันนี้ลงไปตรวจเยี่ยมพื้นที่นะครับในพื้นที่รับผิดชอบแล้วท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า
ทัพภาคหนึ่งเนี่ยยินดีที่จะไปบัตรพร้อมตลอดอ่ะขอให้สั่งมาก็แสดงว่าท่านแม่ทัพท่านยืนยันแล้วว่าท่านพร้อมที่จะปฏิบัติการทุกอย่างนะครับ ถึงแม้มันจะมีก่อนหน้านี้ผลประโยชน์อะไรที่สืบทอดกันมาเราไม่รู้นะฮะอันนี้ ก็นี่เป็นคำพูดของท่านแม่ทัพไงฮะว่าท่านยืนยันแล้วว่าท่านพร้อมที่จะไปบัตรหน้าที่อ่ะก็ว่ามาว่าจะเอาอย่างไงถูกไหมฮะมันก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลตอนเนี้ย แสดงว่าท่านมองว่ารัฐบาลก็ต้องเป็นคนกำหนด ถูกต้องฮะเพราะรัฐบาลเป็นผู้กำหนดนโยบายอยู่แล้วว่าจะเอาอย่างไงทหารเป็นผู้รับคำสั่งแล้วก็ปฏิบัติตามนโยบายแต่บางครั้งเมื่อรับคำสั่งมาแล้วเมื่อไปแล้วบางอย่างเนี่ยถ้าทหารตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องกลับไปถามนายกกลับไปถามคนที่เกี่ยวข้องว่าจะเอาอย่างไงเพราะสายการบัญชามันมีตามระดับชั้นถูกไหมครับแต่วันนี้อย่างน้อยเนี่ยเราได้ยินแม่ทัพเขาพูดชัดเจนแล้วว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกสถานการณ์เอาเนี่ยแล้วทหารคำไหนคำนั้นอยู่แล้วไม่ผมเชื่อว่าแม่ทัพภาคหนึ่งคนนี้ผมรู้ประวัติท่านว่าเป็นคนใช้ได้เอาอันนี้4 เดือนทำได้ไหมฮะท่านรังสี4 เดือนคือ4 เดือนของรัฐบาลนะเพราะก่อนที่จะยุบสภาอันนี้หมายถึงอะไรฮะไอ้4 เดือนไอ้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไอ้ทั้งหมดเนี่ยคงยากแต่หนองจานกับหนองยาแก้วทำพรุ่งนี้ยังได้เลยเอาให้มันจบใช่ครับเพราะว่ามันอันนี้มันชัดเจนสุดเรามีความถูกต้องความชอบธรรมสุดเพราะนั้นไม่เห็นจะต้องลังเลอะไรเลยนะครับ4 เดือนจริงๆไม่ต้องถึง4 เดือนครับรวมแป๊บเดียวทำได้ถ้าทำจริงหมายถึงรั้วในการผลักดันคนออกจากหนองจานคือเรื่องการผลักดันนะครับผมคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องระยะเวลาอะไรมันคงใช้เวลาไม่นานอย่างที่ว่ากันนะครับแต่ว่าเรื่องของชายแดนเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่ 2-3 มิติครับคือมิติแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึงคือที่ผ่านมาเนี่ยชายแดนมันมีการทุจริตเยอะครับคือพูดตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งที่ปัญหาหลายๆอย่างก็เพราะว่ามันมีคนในเครื่องแบบนี่แหละที่ทำให้ปัญหาหลายๆอย่างมันลากยาวแบบนี้ครับเราลองไปดูคลิปเก่าๆใช่ไหมฮะถึงขนาดว่าระดับแบบพลเอกบางคนนะครับยังไปบอกอยู่เลยว่าหนองย่าแก้วเนี่ยไม่ใช่ของไทยมันก็มีคนไปพูดแบบนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นการพูดที่เข้าใจผิดครับแล้วมันก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเรื้อรังผมคิดว่าการบังคับใช้กฎหมายก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ควรจะทำนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้ทางกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามใช้ทุกอย่างทุกทางในการที่จะทำลายชื่อเสียงของประเทศเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องเหล่านี้แต่ทีนี้อันที่2เนี่ยคือการนอกจากการอันแรกคือแก้คอร์รัปชันเนาะอันที่2ก็คือผมคิดว่าถ้าสมมติจะยืนยันไปเรื่องของการสร้างรั้วเนี่ยซึ่งไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีเส้นเขตแดนอยู่ประมาณ800 กว่ากิโลเมตรเนี่ยเราสร้างจริงเท่าที่ผมดูเนี่ยเริ่มต้นเมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยมัน10 กว่ากิโลเมตรใช่ไหมครับล็อกนี้รู้สึกจะประมาณ5 กิโลเมตรป่ะทีมัน5.1 กิโลเมตรซึ่งเอางี้ไม่ว่าจะกี่กิโลเมตรเนี่ยผมเข้าใจว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันสร้างได้ไม่เยอะโอเคมันก็คงกันได้ไม่มากผมคิดว่าอีกอันนึงที่มันน่าจะเพิ่มได้แล้วผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรทำและเป็นสิ่งที่เราควรทำจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะชายแดนไทยกัมพูชาด้วยเนี่ยคือในเรื่องของการเสริมเกี่ยวกับพวกกล้องวงจรปิดต่างๆเดี๋ยวประเด็นนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยทางกองทัพไทยเนี่ยเขาก็เข้าใจว่ามีโมเดลที่เขาเริ่มไปบ้างแล้วแต่ว่ากล้องพวกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นอะไรที่มันยังเบสิกนะแต่ว่าพอใช้ได้แต่ว่าถ้าจะให้มันดีที่สุดเนี่ยนะครับยุควันนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าสมาร์ทโพลซึ่งมีเทคโนโลยี AI ด้วยควบคู่กับการใช้กล้องและมีเหมือนเป็นเทคโนโลยีไรด้าในการที่จะสแกนเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ต้องการที่จะเข้ามาทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันผิดกฎหมายเนี่ยทางศูนย์กลางเนี่ยสามารถติดต่อไปที่หน่วยแนวหน้าเนี่ยให้ดำเนินการจัดการได้ทันทีแต่ถ้าวันนี้เรายังมีปัญหาคอร์รัปชันเรามีรั้วทางกัมพูชาพยายามที่จะลักลอบข้ามเข้ามาซึ่งจริงๆเนี่ยในพื้นที่อย่างจังหวัดสระแก้วเนี่ยบริเวณที่ติดกับปอยเปตเนี่ยมีรั้วนะฮะหน้ารั้วเนี่ยเป็นคลองไม่กว้างมากแต่จุดนั้นเป็นจุดที่มีการลักลอบข้ามของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐเรายังรับสวยยังบางมันก็มีข่าวมาว่าหัวละ 5,000 บ้างอะไรบ้างเนี่ยคือมันก็ไม่จบดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าวิธีการที่
ที่ผมสนับสนุนในเรื่องกล้องเนี่ยเพราะมันไม่ใช่แค่มอนิเตอร์ในเรื่องของการกระทำที่ผิดกฎหมาย แต่มันเป็นการมอนิเตอร์เจ้าหน้าที่รัฐของเราให้มั่นใจว่าคุณเนี่ยจะยังคงปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตามกฎหมายที่พึงมีด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเห็นแล้วอันสุดท้ายนิดเดียวผมอยากเห็นวันนี้ชายแดนเนี่ยมันต้องลื้อกันเยอะเลยเราจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทรัพยากรของรัฐเนี่ยในการทำในเรื่องชายแดนอย่างเป็นระบบได้แล้ววันนี้เนี่ยแต่ละตามแนวชายแดนมีหลายหน่วยงานเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะมากการบูรณาการทำงานให้มันเกิดความเป็นเอกภาพของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีน้อยมากผมเองก็หวังว่ารัฐบาลเนี้ยคุณอนุทินเห็นแล้วว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงความเป็นเอกภาพของหน่วยงานไม่มีเลยผมอยากให้4 เดือนเนี้ยอย่างน้อยที่สุดสร้างความเป็นเอกภาพให้ได้ท่านรังสีมองไงฮะในประเด็นที่คุณรวมพูดน่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเองแหละที่อาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ชายแดนมันอ่อนแอก็แบบนี้แยกประเด็นกันไอ้การใช้เทคโนโลยีผมเห็นด้วยอยู่แล้วแต่การใช้เทคโนโลยีเนี่ยค่าบำรุงรักษานี่แพงมากอย่างกล้องหรืออย่างไรเนี่ยประเทศเราจะมีขีดความสามารถที่จะดูแลได้ตลอดเพราะถ้าเกิดกล้องคุณเสียแค่จุดเดียวเนี่ยมันก็เท่ากับด้อยค่าไปในส่วนนั้นแหละนะเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันดีไงแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องมาคิดคำนวณกันนะว่าประเทศเราเองก็มีวิกฤตเศรษฐกิจอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดยิ่งไฮเทคมากก็ยิ่งแพงมากแต่เพื่อความปลอดภัยมันก็คุ้มค่าแต่ผมเป็นห่วงแค่เรื่องงบประมาณส่วนในเรื่องการคอร์รัปชันเนี่ยที่ผมบอกมันต้องแก้กฎหมายว่าคอร์รัปชันต้องประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับเอาอย่างนั้นเลยไม่ประเทศเราเนี่ยมันเป็นมะเร็งร้ายแล้วก็จริงๆแล้วต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าเวียดนามนะฮะสิงคโปร์จีนแล้วเนี่ยเขาประเทศเขาโตขึ้นมาได้แบบเร็วเนี่ยก็เพราะว่าเขาประหารชีวิตพวกคอร์รัปชันทั้งนั้นน่ะเพราะของเราเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นจารีตประเพณีนะครับก็ทั้งข้าราชการทั้งนักการเมืองมันก็อีลุงตุงนังกันไปหมดนะฮะเพราะนั้นถ้าเรายังไม่หยุดการคอร์รัปชันเนี่ยประเทศเรามีแต่ถอยหลังแล้วก็จมลงอันนี้จริงเพราะนั้นไอ้กฎหมายคอร์รัปชันเนี่ยยังไงต้องแก้นะครับแก้คือทั้งผู้ให้ผู้รับด้วยนะเพราะว่าถ้าผู้ให้เนี่ยมันไม่มาเสนอเนี่ยไอ้ผู้รับมันไม่กล้าเรียกเท่าไหร่หรอกคดีแล้วก็ความเสียหายของประเทศมันก็ทั้งสองฝ่ายเพราะส่วนใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเราชอบกันผู้ให้ไว้เป็นพยานมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วไอ้ผู้ให้ไม่ผิดนะครับแล้วก็โทษประหารกับโทษจำเนี่ยจะต้องไม่มีการลดโทษนะก็คือถ้าศาลฎีกาชี้ประหารชีวิตเนี่ยคุณมีเวลาอุทธรณ์แค่1 ปีถ้าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องประหารชีวิตไม่มีการขออภัยลดโทษอะไรทั้งสิ้นรวมไอ้พวกที่อยู่ในกระบวนการอาจจะสั่งว่าจำคุกตลอดชีวิตคุณก็ต้องติดตลอดชีวิตคือไม่มีการลดโทษเลยโทษคอร์รัปชันเนี่ยนั้นคุณไม่มีทางหรอกถ้าคุณมาแบบมีกฎหมายคุณธรรมอะไรพวกนี้มันไม่สนใจนะครับอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะล่าสุดเองทางจีนเองก็มีการตัดสินประหารชีวิตแก๊งคอร์เซนเตอร์เป็นหัวหน้าแก๊งรู้สึกตัดสินประหารชีวิตหลายคนเลยนะฮะที่เขาจับกลับไปผมเสริมนิดเดียวเสริมครับอาจจะด้วยเห็นแย้งนิดนึงนะครับคืออย่างตอนนี้เรื่องรั้วเนี่ยเราจะทำได้เต็มที่ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับที่ผมดูจากแนวทางที่ออกมาเนี่ยคือเอาว่าจุดที่มันเคลียร์แล้วที่มันพอจะปักรั้วได้แต่เราต้องไม่ลืมนะครับการทำรั้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับแล้วมันต้องมีการกำหนดสเปคอะไรต่างๆแต่กล้องเนี่ยมันปักตรงไหนก็ได้นะฮะคือในแง่ของความรวดเร็วที่เราจะควบคุมชายแดนเนี่ยเราสามารถทำได้ทันทีและแม้ว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่เส้นเขตแดนยังไม่มีความชัดเจนมันก็สามารถปักได้มันอาจจะปักลึกเข้ามาหน่อยในแผ่นดินไทยก็ได้แต่ถ้ารั้วเนี่ยเราเกิดว่าเราไปสร้างผมยกตัวอย่างเช่นมันมีคูคลองเราบอกเราสร้างริมตลิ่งไอ้คูคลองนั้นเหมือนเรายกให้กัมพูชาเลยนะฮะหรือถ้าเราบอกว่าเราสร้างจุดที่เส้นเขตแดนมันยังไม่ชัดเจนแล้วสร้างในจุดที่เรามั่นใจว่าเป็นฝั่งไทยเท่ากับว่าไอ้จุดนั้นเหมือนเรายกให้กับกัมพูชาพื้นแผ่นดินตรงนั้นดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคือผมไม่ได้คัดค้านเรื่องการทำรั้วแต่ผมกำลังบอกว่าสิ่งที่มันทำได้ทันทีเนี่ยคือกล้องเราด้วยความเคารพนะครับผมว่ากล้องเนี่ยมันถูกลงมากในยุคนี้นะครับไอ้ประเภททนแดดทนฝนเนี่ยมันถูกลงมากวันนี้ปัญหาเนี่ยที่ติดกล้องมันติดกล้องกันลำบากมันมีอยู่2 อย่างคือ1ก็คือ
ถ้าเป็นกล้องประเภทที่มันใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยไออินเทอร์เน็ตหลังๆเนี่ยพอมันมีการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาพยายามควบคุมให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันล้ำไปฝั่งกัมพูชาส่งผลให้กล้องของเราบางทีติดดับ โอเค ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลต้องคุย ครับ กับกสทช ต้องคุยกับทางผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตอันนี้มันมีวิธีแก้กับอันที่2นะครับคืองบประมาณ เอาพูดกันตรงๆตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูหน่วยทหารนะครับเขาก็ติดกล้องกันทั้งนั้นแหละไอ้จุดไหนเนี่ยที่มันเป็นจุดข้ามเข้าออกของแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยตอนนี้ใช้กล้องปัญหาที่มันมีก็คือว่าไอ้การติดกล้องพวกนี้บางทีทหารควักเนื้อกลายเป็นว่าเข้าเนื้ออีกงบประมาณแผ่นดินนะครับไม่เพียงพอซึ่งผมคิดว่าวิธีการเหล่านี้มันแก้ได้ด้วยกันที่เราเอาเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปช่วยแล้วทำให้มันทั้งระบบเลยครับตั้งเซิร์ฟเวอร์ตั้งอะไรแล้วกล้องเดี๋ยวนี้คุณทินมีลูกไหมมีลูกใช่ไหมกล้องเดี๋ยวนี้มันดีเทคนะมันบอกว่าคุณอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้มันดีเทคมันมีระบบ alert ด้วยซ้ำไปนะซึ่งมันก็มีหลายเกรดแหละมันมีหลายเกรดแต่ไม่แพงขนาดนั้นซึ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับคือต่ำที่สุดจะไม่เอาสมาร์ทโฟนก็ได้นะไม่ต้องเอาถึงขั้นมีเทคโนโลยีไรด้าก็ได้ขั้นต่ำที่สุดเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เป็นการเรียกร้องที่สูงเกินไปเนี่ย CCTV เถอะครับช่วยได้แล้วทำได้ทันทีมอนิเตอร์800 กว่ากิโลเมตรเอาให้มันจบนะครับผมคิดว่าสามารถจัดการปัญหาเรื่องความมั่นคงในชายแดนได้เยอะเลยฮะแสดงความคิดเห็นกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมค้างประเด็นหนึ่งนะที่คุณเรียนเชิญท่านธรรมนัสนะฮะมาที่คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ เรียนเชิญแล้วซึ่งคุณเป็นประธานด้วยนะครับแล้วท่านก็บอกว่าเชิญสิพร้อมคุณจะคุยอะไรกับเขาเดี๋ยวขอนิดเดียวขอประโยคเดียวผมจะให้ความเป็นธรรมกับท่านธรรมนัสอย่างแน่นอนโอเคแต่ก่อนที่จะไปฟังนะฮะว่าคุณจะถามท่านอะไรหรือจะคุยกับท่านอะไรนะครับขออนุญาตนะฮะท่านรังสีครับขออนุญาตนะครับเนี่ยคุณรวมครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พูดคุยกันมานานฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับไมบาซินของดีอมไปเลยครับหลังจากที่ท่านอมแล้วก็ดมกันต่อนะฮะท่านรังสีนะครับอันนี้ขอบคุณฮะนี่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้จากเวยอันโอสถนะฮะขอบคุณครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถอันนี้ของดีจริงๆนะครับมังกรทองขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพก็คือ Seagull Electric นะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าครับแบบตั้งโปรแกรมได้6ลิตรครับระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษจริงๆเลยนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับหลังจากที่คุณอาจจะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานไปรับประทานอาหารกันเยอะแยะมากมายบางทีมันมีกรดไหลย้อนก็ต้องวันเกิดครับคุณผู้ชมครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกนะฮะอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับวันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับนี่ฮะยาสามัญประจำบ้านวันเกิดนี่แหละครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับอาหารไม่ย่อยขอบคุณมากๆครับต่อกันด้วยเบรกฮะ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะฮะนี่ก็สุดสัปดาห์ละบางทีรถบางคันก็ต้องตรวจเช็คเบรกนิดนึงนะครับนี่ถ้าต้องเปลี่ยนเบรกนะฮะลองนี่เลยครับ Compact Primo Gen 2 นะสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณนะครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับมาต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะฮะหน้าจอตรงนี้นะครับท่านรังสีก็ใช้หน้าจอตรงนี้อยู่เหมือนกันนะฮะคุณรวมก็ดูด้วยนะครับนี่ฮะนวัตกรรมใหม่ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำนะครับที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ
โดยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับน้ำหนักเบาพกพาสะดวกด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านถ้าสนใจนะครับเข้าไปที่ Facebook Tero Digital อย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อที่ Facebook Tero Digital ก็ใส่โค้ดด้วยนะฮะ Let's Play AI นี่ฮะตามหน้าจอนี้ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทไปเลยนะครับสำหรับ BrainTech Tri Screen นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้ถงไปเทียงของเรานะฮะมี Open Line ใช่ไหม Line Open Chat ขอบคุณมากที่แก้ผมครับมันเป็นมุกเนี่ย Line Open Chat ครับ ที่ชื่อว่าบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อบอุ่นนะฮะสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วสามารถรับชมเหรอมีคนพูดถึงโรมในแง่ดีใช่ไหมครับใน YouTube ในยุคของเราพูดถึงท่านรังสีเยอะเหมือนกันนะฮะสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์ Exclusive ก่อนใครสแกน QR Code หน้าจอมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับแฟนดอมของเรานะครับบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมครับมีคนแอดเข้ามาเปล่าอ่ะมี5คนเองเหรอจริงป่ะคนดูเป็นหมื่นๆแล้วมี5คนเองเหรอโอ้สงสารเราหน่อยเถอะสแกนเข้ามาถ้าอยากจะรู้ว่ามีการพูดถึงคุณโรมหรือท่านรังสียังไงนะสแกน QR Code เข้ามาตอนนี้เลยฮะ Line Open Chat ขอบคุณมากๆเลยนะครับและมีเดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงนะฮะท่านรังสีแป๊บนึงนี่คือรายงานล่าสุดเข้ามาเหรอครับทีมงานล่าสุดเข้ามาเลยเหรอมีกระแสข่าวว่านี่ปราสาทอะไรอ่ะคะนาเหรอปราสาทคะนาและช่องระยีในจังหวัดสุรินทร์นะเป็นพื้นที่ชายแดนที่กัมพูชาเข้ายึดครองได้อันนี้เป็นข่าวลือนะครับความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเวลาประมาณ 13:45 นาทีของวันนี้ที่กองทัพบกนะฮะท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกพูดถึงกรณีที่เพจ Thai Burma Railway โพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกตปราสาทคะนาและช่องระยีจังหวัดสุรินทร์อาจถูกกัมพูชาเข้ายึดหลังพบมีการสร้างบันไดไม้นะท่านบอกว่ากองทัพยังไม่ได้รับข้อมูลนะฮะเพียงแต่ได้ยินสื่อมวลชนพูดถึงอยู่อาจจะต้องถามรายละเอียดในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะฮะและกองทัพภาคที่2อีกครั้งหนึ่งว่าข้อเท็จจริงคืออะไรเมื่อถามย้ำว่าหากพบว่ามีการรุกล้ำสร้างบันไดในฐานทหารจะต้องมีการรื้อออกไปหรือไม่ท่านโฆษกกองทัพบกบอกว่าต้องดำเนินการเหมือนกันอยู่แล้วถ้าเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยในหลักการนี้ต้องทำเหมือนกันเพียงแต่ความละเอียดอ่อนแต่ละพื้นที่อาจจะต่างกันนะครับถ้าเป็นเรื่องของฝ่ายทหารก็ต้องใช้วิธีการในแบบของทหารถ้าเป็นประชาชนอย่างที่จังหวัดสระแก้วก็ต้องเป็นวิธีดำเนินการแบบประชาชนอันนี้ต้องเช็คก่อนนะฮะคุณผู้ชมแต่ไม่ทราบว่าท่านรังสีมีอยากจะแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไหมฮะมันเป็นข่าวลือก่อนนะฮะว่าคือแบบนี้ผมว่านะรอให้กองทัพบกเขายืนยันเรื่องตัวนี้ดีกว่าเพราะเราพูดตอนนี้เดี๋ยวมันกลายเป็นว่าเราไปเอาข่าวเฟกนิวมาเผยแพร่อันนี้ผมถึงย้ำนะเราไม่ได้ยืนยันนะเราถึงถามท่านวินไทยสุบารีตกลงว่ายังไงนะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละทีมข่าว CH HD นะฮะได้ภาพหลักฐานของปราสาทคะนาแต่ต้องอย่างนี้ก่อนนะครับแน่นอนมันเป็นทีมข่าวของเราของช่อง 7นะครับแต่ในรายการท่านรังสีก็พูดแล้วว่ารอให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจริงๆแล้วก็ออกมายืนยันสุดท้ายสุดนะครับแต่อันเนี้ยเป็นภาพข่าวที่ทาง CH HD ของเรานะได้มาประกอบไปด้วยภาพเสาประดับกรอบประตู8เหลี่ยมทับหลังชิ้นที่1ทับหลังชิ้นที่3และสภาพป่าบริเวณโดยรอบปราสาทนี่ฮะท่านครับณขณะนั้นย้ำว่าภาพนี้เป็นภาพถ่ายเมื่อปี 2544 ที่คณะผู้สำรวจนักโบราณคดีของไทยเนี่ยเข้าไปสำรวจโบราณสถานดังกล่าวก่อนที่ทหารกัมพูชาได้สร้างบันไดไม้ขึ้นมาใกล้ตัวปราสาทโดยมีกระแสว่าจ้องจะเคลมปราสาทว่าเป็นของตนเองเพื่อความชัดเจนครับทีมข่าว CH HD ก็ได้สอบถามกับนายสมเด็จลีลามโนธรรมซึ่งเป็นนักโบราณคดีชำนาญการพิเศษผู้อำนวยการกลุ่มโบราณคดีสกที่ 10 นครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปสำรวจปราสาทคานานะเผยว่าขณะนั้นได้รับแจ้งจากตำรวจตระเวนชายแดนว่าจากการลาดตระเวนในพื้นที่พบซากโบราณสถานอยากให้ทางสำนักศิลปากรไปตรวจสอบให้แน่ชัด
จึงได้มีการประสานงานและเข้าไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชม ยืนยันว่าขณะที่เข้าไปสำรวจเมื่อปี 2544 นะ 2544 ยังไม่มีฐานปฏิบัติการของกัมพูชา หรือสิ่งปลูกสร้างใดๆ ใกล้กับตัวปราสาท นอกจากนี้ส่วนตัวยังคิดว่าอาจจะมีปราสาทบนเทือกเขาพนมดงรักอีกจำนวนหนึ่งที่กรมศิลปากรยังไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ โอ้โห ซับซ้อนลึกลับ ก็เป็นได้ อาจจะเป็นของเก่าแต่โอเค ตอนนั้นยังไม่มียังท่านยืนยันตั้งแต่ปี 2544 ตอนที่เข้าไปสำรวจเนี่ยยังไม่มีฐานปฏิบัติการของกัมพูชา ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้มันก็ 20 กว่าปีนะท่าน เราก็ไม่แน่ใจว่ามีการรับแอบเข้าไปแล้วก็ไปพยายามจะไปเคลมหรือเปล่าไหมอันนี้รอทางกองทัพยืนยันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเอาละครับขอบคุณนะฮะทุกท่านสำหรับการติดตามนะฮะมาดูโหวตกันหน่อยได้ไหมว่าอยู่ทีมไหนยังไงนะครับนี่ฮะคุณอยู่ทีมใครนะครับไม่ได้บอกว่าคุณใครผิดใครถูกนะแต่แค่บอกว่าคุณอยู่ทีมใครคุณรังสิมันต์โรม 88% อยู่ทีมคุณนะฮะแล้วก็คุณธรรมนัฐพรหมเผ่าอยู่ที่ 12% คุณผู้ชมครับคนโหวตเข้ามาก็ประมาณ 9,000 กว่าโหวตเกือบ 10,000 โหวตเพราะมีหลายคนแสดงตัวชัดเจนบอกว่าขออนุญาตไม่โหวตในตรงนี้นะครับหลายท่านเลยนะครับและทิ้งท้ายนิดนึงนะฮะผมขออนุญาตด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ แฮนด์ครีมฮะอันนี้คือชนอโรมาติกแฮนด์ครีมนะครับบอกว่าสูตรธรรมชาติแน่นอนเลยนะฮะอันนี้คือฟื้นฟูผิวมือได้นะครับเขาบอกว่ามือสวยเนี่ยเรียกทรัพย์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยได้นะครับเปิดใจกันหน่อยไฮยาลูรอนิกนะครับมีสารสกัดต่างๆเป็นธรรมชาติทั้งนั้นนะฮะมี2สูตรให้เลือกด้วยกันชนอโรมาติกนะครับน้ำมันหอมระเหยแท้เข้ามาอยู่ในหลอดนี้นะครับ390 บาทเท่านั้นนะฮะแต่เข้าไปใน Shopee ตอนนี้นะครับพิมพ์คำว่าชน CHOL นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าครีมทามือนะฮะลองเปิดใจลองใช้ดูนะครับลองใช้ดูนะฮะและตอนนี้ช้อปปิ้งทางด้านของ YouTube ก็สามารถกดช้อปปิ้งได้เช่นเดียวกันนะฮะกดเข้าไปลองดูครับเปิดใจลองดูใช้ดูนะฮะชนโรมาติกวันนี้ฮะอินเสิร์ตสวยขอบคุณมากครับพี่ยุทธขอบคุณพระพี่ยุทธนะฮะที่ถ่ายให้นะครับขอบคุณครับอันนี้เป็นแบรนด์จริงๆผมอ่ะคือขายมาหลายปีแล้วที่ห้างนะครับพูดตรงๆอันนี้คือขายที่ไอคอนสยามกับเซ็นทรัลเวิลด์และเอ็มคอร์เทียและคิงทาวเวอร์นะครับอันนี้ตอนนี้เราเริ่มขายในออนไลน์ก็เลยอยากจะของดีอยากจะช่วยอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยค่านมลูกผมหน่อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับลองดูครับขอบคุณท่านรังสีมากนะครับขอบคุณท่านโรมนะวันนี้มาพูดคุยกันนะครับเราก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะฮะวันที่10เส้นตายว่าหนองจานตกลงออกไม่ออกถ้าไม่ออกจับไม่ต้องไปเกรงใจขอบคุณท่านมากครับขอบคุณครับท่านหมอที่ตรงวิทยาครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ